เฮ้ยเดี๋ยว ไม่กระเป๋านี่ซื้อจากร้านเดียวกันวะเนี่ย เหมือนกันเลยว่ากระเป๋าดูบวมมากอะ นั่งก่อนรู้ว่าเหนื่อย เจ็บหลังมากอะ อู้เจ็บมากเลยเจ็บไหล่เนี่ย ไม่โอเคว่ะถ้าสะพายหนักๆแล้วสะพายแบบแพ็คๆอะ ดิ เจ็บหลัง คลิปนี้มันเกิดขึ้นได้ไง กูเห็นใน YouTube มีคนไปเที่ยวกันกูอิจฉา แค่นั้นน่ะ แค่นั้นแล้วกูก็ชวนพวกมึงไงคิดว่าจะหมดเจ็บตัวไปเท่าไหร่ เฮ้ยคงไม่เจ็บตัวแล้ว โชคดีที่เราได้ตั๋วถูกนะครับผมนี่ 7,000 กว่าบาท นี่เราไปกี่วัน ฮะ ไปกี่วัน 6 วัน สมาชิกใหม่ที่ถึงไหนแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนแล้ววะยังไม่โทรหามันเลยเดี๋ยวพูดอะไรสักหน่อยดิจะไปเที่ยวกันอ่ะ รู้สึกไม่ได้มีแผนที่อะไรไปหรือสนามบินนี่ก็แบบว่าปฏิหารย์แล้วอ่ะ แต่ต้องมีคนถึงหลาย ไปกี่คนเดินทางกี่ท่านคะ สี่ครับ ที่เดินทางอันนี้จะเดินทางแยกกันไหมคะหรือว่ารวมเลย รวมกันนะ รวมกันเลยก็จะเป็น 4G ไม่หลอกสปีดโปรโมชั่นตอนนี้จะมีเป็น 250 บาท มีประกัน cover เลยในตัว 250 บาทต่อวัน ใช่ค่ะ ประกันเครื่องตกจอแตกประกันเครื่องหายนะคะ แล้วก็เลย 7 วันเนี่ยเหลือวันละแค่ 150 เชื่อมต่อได้เต็มที่ 5 ท่านระยะห่าง 10 เมตรเดินทางกี่วันคะ เดินทาง 5-6 วันนะครับ 5-6 วันตรงนี้มัน มีโปรอะไรไหม จะลดไฟบินให้ได้ แต่ว่าจะเป็นโปรประจำเดือน250 บาทปกติราคาเต็มอยู่ที่ 330 บาทรวมประกัน ถ้าต้องผ่านแอร์เอเชียอะไรมีโปรอะไรบ้าง ลูกค้าบินแอร์ใช่ไหมคะ ใช่ครับผม ที่จะสายการบินแอร์เชียก็จะเป็น 280ลด 50% 140 บาทวัน เขาโชว์ตั๋วอะไรบ้าง ใช่ค่ะตัวโชว์เป็นตัวขาไปและขากลับไฟบินแล้วก็ขอตัวแท็กน้ำหนักกระเป๋าแอร์เอเชียด้วยนะคะ ตัวอะไรนะครับ แบ็คแท็กน้ำหนักกระเป๋าแอร์เอเชีย แบ็คแท็กแบ็คแท็กแอร์เอเชียค่ะที่โหลดน้ำหนักกระเป๋าใต้ท้องเครื่องคุณลูกค้าได้โหลดไหมคะ โหลด โหลดแล้วตัวนั้นนะคะโหลดได้ 50% ดีมึงโหลดไป แต่ว่าแอร์เอเชียเนี่ยแนะนำให้ทำประกันตกเครื่องไปด้วยนะคะประกันเครื่องตกจอแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าถ้าเกิดจะไม่ทำก็ได้แต่ว่าเวลาที่เกิดเครื่องหายขึ้นมาลูกค้าเสีย 10,000 บาทในวันนั่นคือราคาเครื่องราคาเต็ม แต่ถ้ารวมค่าประกันกับไอตัว 50 เซนต์ต้องติดเท่าไหร่ ลด 50% ตัวค่ารายวันอย่างเดียว ค่าเช่าบริการจาก 280 วันหนึ่งนะคะ ลด50% ก็ 140 บวกทำประกันเป็นมันจะมีเป็นเหมาจ่ายวันละ 50 บาท ก็ทำเถอะ เดินทางกี่วันก็ทำถ้าเกิดแชร์กันหลายๆท่านแนะนำให้ทำ เออ เพราะว่ามันลดตั้ง 50% ตัวนี้ต้องเข้าไปแอปแล้ว อ๋อ Get Detail ใช้ได้ค่ะลูกค้าเนี่ยค่ะลด20 กิโลคือลูกค้ายังไม่ได้ไปเช็คอินแต่ว่าสามารถใช้ตัวแอปยืนได้ก็เดี๋ยวขอเป็นแบบประชาชนค่ะ User Password แสดงขึ้นที่หน้าจอนะคะทำการเชื่อมต่อเหมือนในไฟล์บ้านของเราเลยปกตินะคะ เชื่อมต่อได้เต็มที่ 5 ท่านนะคะระยะห่าง 10 เมตร 4G นะคะไม่ดรอปสปีด cover 90% ของที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็หลังจากที่ลูกค้าเชื่อมต่อที่ญี่ปุ่นนะคะ ลงสนามบินเชื่อมต่อเลยนะคะ เชื่อมต่อเสร็จแล้วปุ๊บเปิดมาที่คู่มือนะคะ กดเข้าไปที่มอนะคะ เดี๋ยวลองกดสัมผัสดูได้ค่ะเข้าไปที่มอกดเลือกไปที่ Sim Manager แล้วตั้งค่าไปที่ SIM roaming แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันสวิตช์มาอยู่ตรง vSIM ตรงนี้ 500 เมกเท่านั้นเองนะคะ หรืออาจจะใช้งานไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าก็ต้องตั้งค่าใหม่นะคะ แล้วก็ enter แบบนี้นะคะ แล้วก็กดค้างไว้นะคะ แล้วก็ปิดเครื่องนะคะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้แขกรับเชิญยังไม่มาอีกเหรอ เราต้องมีบทลงโทษแขกรับเชิญเราแล้วเนี่ย สวัสดีครับผมวันนี้เรามี สมาชิกใหม่เข้ามาหลวมตัวมาได้ไงก็ไม่รู้ครับผมนี่ฮะนี่ครับผมใครเอ่ยชื่อไม่ทราบค่ะ ดีมากครับผม เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นยัง ยังเลย ครั้งแรกกลัวปากความทรงจำเลวร้ายแน่นอน จะเป็นความทรงจำที่แบบไอ้ที่ญี่ปุ่นไม่น่าเที่ยวเลย ต่อไปนี้จะเกลียดญี่ปุ่นเข้าไส้ของใครดูดิ ญี่ปุ่นไม่เห็นน่าเที่ยวเลย ที่ญี่ปุ่นครั้งแรกก็ฝากความหวังไว้กับปุ๊บปั๊บทัวร์แล้วอะ โดนปลายยาด้วย มาแบบงงๆด้วย
นำทางมา เดี๋ยวนะตอนมึงชวนเขาอ่ะ มึงให้เขาดูคลิปก่อน แล้วค่อยชวนหรือว่า ต้องถามว่าได้ชวนหรือเปล่ายิ่งจองตั๋วนะตั๋วก็ไม่ขึ้นรถอ่ะเอาเหรอปั๊บมาก มึงเนี่ยมันแค่อย่างเงี้ยแหละชอบหลอกเพื่อนหลอกเงี้ยเวลาให้เพื่อนมา เต็นท์เราคุยว่าอุดรเต็นท์ ตอนแรกผมจะไปตั้งเป้าว่าไปอินเดียกันเว้ยไอ้นี่มาถึงโอซาก้าเฉยเลย เห็นไหมเหมือนกันคุยกันจะไปอุดร คุยหาเขาอ่ะกินซูชิแบบโคตรแบบปวดกลางคืน มึงไม่เคยแดกกับซูชิอ่ะ แต่โอซาก้าไม่เคยกิน อ๋อเหรอ เขาพูดชวนมึงเลยเขาไม่ชวนมันเลยปึ๊บปั๊บ ไม่อย่าเรียกว่าชวน คอนเซ็ปต์ชวน บอ วั ก นนี้ บอกคอนเซปต์รายการเราดิ ไปพงนี้เลย คอนเซปต์รายการเราเป็นไง ปึ๊บ ปุ๊บปั๊ ปั๊ บบ ทัวร์ผมชวนวันนี้ก็ไปพรุ่งนี้เลย อืม ห้ามปฏิเสธ ใจดีใจให้ก่อนด้วย สายเปย์ สายเปย์แล้วกูก็ต้องตามจ่ายด้วย อันนี้ลางานเหมือนกันเหรอ แต่ถ้าแบบเที่ยวนานกว่านี้ก็คงลาออก เลยจะบอกว่า ตอนนี้ญี่ปุ่นโคตรเข้มอ่ะ กูรู้ว่า ล่าสุดคือโดนจับอีกแล้วอ่ะ เพราะงั้น คือ อิง เอาก้อยด้วย เอารูปที่พักกับรูปตัวเครื่องบินไปท่องแทนจะไม่ นี่ ขึ้น เซฟไปหมดแล้วเซฟไปหมดแล้ว ถ้าเราสักคนหนึ่งติดปกอ่ะ ก็ปล่อย ปล่อยแล้ว